เอาไม่อยู่เลยเขาไม่นิ่งก่อนครับนิ่งนะครับป๋านิ่งนะครับโอ้ยอย่าบอกไงป๋าไปแล้วป๋ามาแล้วยืดเลยต้นไม้ไม่เป็นไรครับปีมือแล้วอะไรวะเอาไหมเว้ยอะไรวะลมแม่คนแรงเลยไปแล้วครับอยู่ที่ดีกว่าเป็นไงครับนี่นะครับโอ้ยอยู่ที่คนเล่นครับมันเกี่ยวกับพอครับลมไม้แล้วนะครับเราดิ้นอยู่แล้วเป็นไงครับดูที่ข้างนอกนะครับยังไม่ขายหน่อยก็ปักคอนะเอายืดใส่